สวัสดีครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมง วันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ภาคเหนือของประเทศไทยจะมีฝนตกที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ภาคตะวันออกจะมีฝนตกที่จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคกลางจะมีฝนตกที่จังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคใต้จะเริ่มมีฝนตกที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา กระบี่ ตรัง สตูล สงขลา พั